ำลังปลูกต้นอะไรอยู่คะต้นโมกดอกโมกต้องใส่กระถางนี่ค่ะเอาใส่กระถางมังกรสวยดีมันออกดอกแล้วด้วยนะอันนี้ไซโกลีของเราค่ะจะดึงนะจะได้เป็นแถวเป็นแนวเดี๋ยวซื้อปุ๋ยมาแล้วเดี๋ยวจะใส่ปุ๋ยค่ะสุกปุ๋ย16นายปลูกดอกไม้ใช่ไหมต้นไม้ใช่ไหมทำมาดูดิปลูกต้นอะไรต้นอะไรดอกแก้วต้นโมกเหรอต้นโมกดอกสีขาวมันจะได้หอมหกกระถางวันนี้ร้อนเนาะวันก่อนก็ปลูกต้นไซโกลีแล้วเป็นรั้วหลังบ้านวันนี้นี่ดูดอกมันสวยๆนี่มีเยอะไหมหอมไหมหอม6 ต้นวันนี้จะใส่ปุ๋ยค่ะใส่ปุ๋ยแล้วก็ริดใบตัดใบออกบางส่วนจะให้มันแตกอะค่ะแต่งใบนิดหน่อยค่ะไม่ได้แต่งเยอะเพราะว่าเพิ่งลงไปเมื่อวันที่6เดี๋ยวมาดูกันว่าอาทิตย์นึงจะเป็นไงต้นโมกที่เจ็บลงกระถางไว้เมื่อวานนี้6 ต้นมีดอกแล้วนะหอมนี่กำลังออก
ทีนี้จะซื้อดินปุ๋ยไผ่มาใส่ค่ะสีดำพอดีเอาต้นโมกลงกระถางแล้วแบบบิดมันยุบเอาดินมาใส่ตอนแรกเอาดินตรงนู้นมาใส่มันยุบเดี๋ยวซื้อปุ๋ยไผ่มาใส่คลุมดินนิดหน่อยออกดอกแล้วด้วยหอมดอกโมกไซเกาหลีเจ๊บก็ตัดแต่งไปรอบหนึ่งแล้วแต่ตัดไม่เยอะแล้วก็ให้ปุ๋ย16 พอดีไปซื้อ15 มันหมดไม่มีขายก็เลยซื้อไอ้ต้นนี้สูงชะลูดจังเลยมันจะปิดไหมเนี่ย แต่ต้นอื่นโอเคอยู่เดี๋ยวเราดูผลงานค่ะมือใหม่หัดปลูกตัดผ้าเป็นแถบเป็นแนวแดดส่องพอดีเลยตอนเช้าส่วนตรงนี้ตอนเช้าจะร่มมากเย็นสบายแต่ตอนเย็นก็คือมันจะมีแดดพอบ่ายปุ๊บมันจะมีแดดก็พอดีปลูกต้นไทรเกาหลีขึ้นมาบังแดดช่วงเช้าเนี่ยเย็นลมมันจะพัดจากทางเนี้ยทิศเนี้ยคือทิศตะวันตกทางนู้นทางต้นไม้คือตะวันตกอันนี้เฉียงใต้ทิศใต้ตะวันตกเฉียงใต้คือลมมันจะมาจากทางนี้